มาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม่ต้องใจจะทำอย่างไรจะคว้ามาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม่ต้องใจจะทำอย่างไรจะคว้ามามันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไปไม่ว่าสูงเท่าไรมันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไปจะยากเย็นเท่าไรจะต้องเจ็บกี่ครั้งตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมโอมบิ๊กพิวจากช่องบีบีทูลิงด้วยนะโอ้เย่ Subscribe to my channel. Let me Your guitar hit me up all night Oh baby girl ฉันจะทำให้เธอพอใจ I'm gonna make you scream like oh Cause all I want is you I'm gonna make you stay up สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับผมโอมพิวจากช่องบีบีทัวร์เล่งชิงเคย EP นี้เป็น EP ที่9แล้วที่เรามากางเต็นท์นะครับวันนี้เรามากางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติโตนไพรนะครับซึ่งเราจะเป็นยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะครับแล้วก็ไปเลือกลานกางเต็นท์แล้วก็ตั้งแคมป์กันนะโอเคไปถึงปากจะแข่งว่าเลิกกันผมถามจริงผมจะไปไหนได้รอบนี้คงวันจริงคงไม่ง้อเลยปล่อยท้อบ่อยคนอื่นก็ล้อบ่อยเลยไม่กล้าจะบอกว่าง้อหน่อยจะทำไงได้โอเคนะเพื่อนตอนนี้เราก็ถึงลานกางเต็นท์แล้วนะน่าจะกางกันแถวๆนี้นะเพราะว่าอยากให้ติดริมน้ำบรรยากาศร่มรื่นมากนะคนเยอะเหมือนกันนะวันนี้นะครับเพื่อนๆผมพาเพื่อนๆมาแคมปิ้งกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกโตนไพรนะครับตำบลท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาซึ่งห่างจากบ้านเรานะครับที่ภูเก็ตระยะทาง83กิโลเมตรนะครับโอเคเดี๋ยวเราเตรียมของกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันไปถึงปากจะแข่งว่าเลิกกันผมถามจริงผมจะไปไหนได้รอบนี้คงวันจริงคงไม่ง้อเลยปล่อยท้อบ่อยคนอื่นก็ล้อบ่อยเลยไม่กล้าจะบอกว่าง้อหน่อยจะทำไงได้มือเราก็ยังไม่พร้อมปล่อยไม่ชอบก็คือไม่ชอบไม่ใช่มาหาว่าพี่กวนก็รักกันมาตั้งนานแต่ดันไม่หวานเท่าที่ควรจะตั้งคำถามให้พี่ทวนบททุกครั้งมันทำร้ายสุดท้ายก็มีแต่จบที่ขีดเส้นใต้เป็นคำท้ายตอนที่เธอทิ้งมันอ้างว่าการไม่คล้ายลอยเหมือนโดนปืนจ่อหัวแล้วมือประสานไว้ที่ท้ายทอยมันหมดทางจะไปไม่รู้จะงอทำไมเพราะตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้วนี่เต็นท์ของพวกเราในค่ำคืนวันนี้นะโหฟินมากเลยตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติโตนไพรนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยที่นี่พวกเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตกกันนะแต่คืนเนี้ยเรานอนตรงนี้ก่อนเนี่ยเด็กๆใช่ไหมก็เล่นน้ำกันตรงนี้เลยโอ้โหสนุกสนานมากปลาตัวใหญ่มากเลยตรงเนี้ยธรรมชาตินี่คือแบบสุดยอดอะเนี่ยเต็นท์เราเดี๋ยวเราพาเด็กๆไปอาบน้ำก่อนนะไปถึงปากจะแข่งว่าเลิกกันผมถามจริงผมจะไปไหนได้รอบนี้คงวันจริงคงไม่ง้อเลยปล่อยท้อบ่อยคนอื่นก็ล้อบ่อยเลยไม่กล้าจะบอกว่าง้อหน่อยพี่ก็ไปอาบน้ำมานะอาบน้ำเรียบร้อยแล้วสบายตัวแล้วคือแบบว่าอากาศดีมากเพราะว่าบริเวณตรงเนี้ยมันเป็นป่าเหมือนป่าดงดิบเลยดูเนี่ยเรามาถึงเย็นแล้วกว่าจะกางเต็นท์มันก็เสร็จช้าแล้วนะมันก็ค่ำแล้ววันนี้ก็เลยไม่ได้รีวิวอะไรมากค่อยรีวิวพรุ่งนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราทำกับข้าวกันวันนี้ผมจะหุงข้าวแบบหุงข้าวดงหุงข้าวกับหม้อแล้วก็ทำกับข้าวนะวันนี้เราจะทำหมูคั่วพริกเกลือนะแล้วก็ซุปไก่โอเคเดี๋ยวผมไปหุงข้าวก่อนไปแล้วไปหุงข้าวกันแค่นี้นะครับเพื่อนๆชีวิตของเรานะครับก็มีความสุขแล้วไม่ต้องใช้ตังค์เยอะเลยนะครับความสุขเราสร้างได้ด้วยมือเรากินให้ง่ายอยู่ให้ง่ายนอนให้ง่ายใช้ชีวิตง่ายๆเดี๋ยวชีวิตของเรานะครับมันจะง่ายเองอยากไปไหนก็ไปอยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะนอนตรงไหนก็นอนอยากจะกินอะไรก็กินใช้ชีวิตให้มีความสุขไม่ต้องไปแข่งขันกับใครพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีแล้วเพื่อนๆจะค้นพบความสุขที่แท้จริงในชีวิตเพื่อนๆไม่ทำตอนนี้แล้วเพื่อนๆจะไปทำตอนไหนใช้ชีวิตอยู่บนอนุสติอยู่กับปัจจุบันไม่ยึดติดกับอดีตไม่ภาวะพะวงกับอนาคตที่ยังไม่มาถึงฝากไว้ให้เพื่อนๆได้คิดนะครับโอเคตอนนี้ผมก็กำลังทำกับข้าวให้ครอบครัวได้กินนะครับนี่ครับสิ่งเล็กๆสิ่งง่ายๆที่เราสามารถทำได้เพื่อให้ครอบครัวเรามีความสุขขอบคุณครับช่วยมาย้ำเตือนหัว
วัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมโอปีพิวจากช่อง BB Touring เช่นเคย EP นี้เป็น EP ที่ 9 แล้วนะครับที่เที่ยวพังงาที่ผมจะพาเพื่อนๆมาแคมป์ในครั้งนี้นะก็ไม่ใช่ทะเลนะครับแต่ว่าเป็นน้ำตกสวยติดอันดับเลยนะครับซึ่งน้ำตกแห่งเนี้ยครับมีน้ำตลอดทั้งปีเลยที่สำคัญเล่นน้ำแบบชิลมากน้ำนี่เย็นเจี๊ยบและสามารถชมวิวแบบว่าธรรมชาตินะตรงเนี้ยมันเป็นป่าดิบชื้นนะครับมาชมได้แบบรอบๆป่าเลยน้ำตกโตนไพแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาลำปีนะหาดท้ายเหมืองจังหวัดพังงาน้ำตกนี้ครับมีความสูงและความใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่ามีเพียงแค่ชั้นเดียวนะแต่ว่าเป็นชั้นเดียวที่แบบยิ่งใหญ่อลังการมากๆสวยมากๆเลยที่สำคัญนะครับที่นี่มีน้ำตลอดทั้งปีที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากเลยนะเหมือน100 ล้านปีก่อนเลยซึ่งก่อนที่เราจะเดินไปที่น้ำตกเราจะต้องเดินผ่านนะจะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติระยะทาง650 เมตรเส้นทางเนี่ยจะเป็นแบบว่าสาพืชพันธุ์ต่างๆนะแล้วก็เป็นพืชพันธุ์ที่ค่อนข้างหายากด้วยมันจะมีต้นอยู่ต้นหนึ่งที่ผมเห็นที่มันจะเป็นป้ายเป็นพืชโบราณที่สืบเชื้อสายขยายเผ่าพันธุ์มาเป็นล้านๆปีก็ยังหายากอีกด้วยมีแค่ไม่กี่ที่นะครับในประเทศไทยช่วงที่สุดๆเลยนะครับก็ไม่พ้นเหมือนเดิมเลยตกก็ต้องหน้าฝนนะจะมีปริมาณน้ำที่มากสายน้ำตกแบบชุ่มฉ่ำเลยนะครับแต่ต้องระวังช่วงน้ำแรงแนะนำนะครับให้ติดตามนะครับข่าวสารจากเจ้าหน้าที่อุทยานด้วยที่นี่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับแล้วก็น้ำมันไม่ได้ลึกมากเพราะมันมีขนาดที่กว้างขวางนะมันก็เลยไม่ได้แออัดแบบว่าเวลามีนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวเยอะๆมันจะไม่แออัดหายห่วงเลยครับเรื่องนี้ชิลมากๆนอกจากจังหวัดพังงาจะมีทะเลสวยๆแล้วนะครับก็ยังมีน้ำตกสวยๆด้วยที่เพื่อนๆสายแคมป์สายท่องเที่ยวธรรมชาติไม่ควรพลาดนะครับมาที่น้ำตกโตนไพรที่นี่นะครับจะได้2เด้งเลยคือ1เดินทางศึกษาธรรมชาติแล้วก็ได้เล่นน้ำตกการเดินทางมายังที่นี่นะครับถ้ามาจากอำเภอท้ายเหมืองให้มาทางถนนหมายเลข4นะครับขับมาได้ประมาณสัก7 กิโลนะหน้าปากทางครับมันจะมีป้ายเขียนอยู่ว่าน้ำตกโตนไพรนะระยะทางจากถนนใหญ่เข้ามาถึงน้ำตกโตนไพรก็ประมาณ 6-7 กิโลเมตรพอเข้ามาถึงนะครับผมแนะนำนะครับเพื่อนๆให้มาติดต่อทำการอุทยานนะเพื่อนี่ก็จะมีค่าเข้านะครับค่าเข้าผู้ใหญ่ก็จะ20 บาทเด็กอายุโดยประมาณนะ6 ปีขึ้นไปก็จะคนละ10 บาทนะครับถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาติก็คนละ100 บาทจะมีค่าจอดรถนะครับถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์คันละ20 บาทถ้าเกิดเป็นรถยนต์คันละ30 บาทค่ากางเต็นท์คนละ30 บาทเท่ากับ EP ที่แล้วเลยนะที่เราไปแคมป์กันที่อุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่ที่นี่จะมีไฟฟ้าด้วยค่าใช้ไฟฟ้าก็หลังละ40 บาทที่นี่มีบ้านพักด้วยนะครับแต่ว่าต้องติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานนะบ้านพักเนี่ยครับมันจะค่อนข้างเก่าหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้งานมันจะมีทั้ง2ห้องนอนนะครับแล้วก็1ห้องโถงใหญ่ติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานก่อนนะครับก่อนจะเข้ามาพักทั้งเบอร์โทรศัพท์และเว็บไซต์ใต้ข้างล่างนี้เลยที่นี่ไม่มีร้านค้าขายของกินนะถ้าเกิดเพื่อนๆจะมาทำกับข้าวหรือว่าจะเข้ามาแคมป์นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับซื้อของมาจากข้างนอกให้เรียบร้อยเลยเพราะว่าค่อนข้างไกลนะเพราะว่าเราต้องไปซื้อในตัวเมืองท้ายเหมืองมันจะมีตลาดแล้วก็มีพวกโลตัสมีบิ๊กซีมินิที่นี่นะครับไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะสัญญาณโทรศัพท์ยังไม่มีเลยผมจะโทรแบบคุยงานอะไรอย่างเงี้ยก็โทรไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีสัญญาณแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำให้เพื่อนๆนะสมัคร YouTube Premium แล้วก็ดาวน์โหลดเพลงเอาไว้ในเครื่องนะครับสำหรับตัวผมชอบนะเราจะได้แบบตัดขาดจากโลกภายนอกแล้วก็เราจะได้ไม่ต้องสนใจกับอย่างอื่นเลยนะนอกจากธรรมชาติอย่างเดียวที่นี่อากาศเย็นมากตอนเนี้ยผมมาช่วงเดือนเมษากลางเดือนเมษาแทนที่มันจะร้อนไม่ร้อนมันหนาวไม่เจอหนาวมากๆอากาศนี่แบบเย็นต้องแย่งผ้าห่มกันนอนอ่ะสำหรับเพื่อนๆสายแคมป์นะครับผมแนะนำเลยนะที่นี่นะอากาศดีมากมันดีเกินคาดผมไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้นะแต่วันเนี้ยคือหนาวมากๆเลยตรงที่เราแคมป์อ่ะมันจะมีปลาด้วยผมเห็นอ่ะมี1เลยคือปลาพวง2คือปลากั้งนะปลากั้งก็คือปลาช่อนนะครับที่คล้ายๆปลาช่อนแต่ตัวเล็กนะจะอยู่ในน้ำสะอาดตามลำธารน้ำตกนะที่เขาจะมีสีฟ้ากับสีส้มด้วยถ้าเกิดเพื่อนๆมาเพื่อนๆสามารถนะครับซื้อขนมปังมาให้ปลาที่นี่ได้ผมคุยกับเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วนะเขาอนุญาตนะครับ
แล้วก็พรุ่งนี้นะครับเราจะมีโปรแกรมนะครับไปเดินทางนะครับศึกษาธรรมชาตินะครับระยะทางประมาณ650เมตรนะก่อนถึงน้ำตกพอเราเข้าไปน้ำตกเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันนะครับต่อจากที่เราเล่นน้ำเราจะกลับมาที่แคมป์นั้นและเก็บแคมป์นะครับเราจะไปที่กรมประมงนะครับไปดูเต่าทะเลที่นั่นมันจะมีพวกสัตว์น้ำอะไรด้วยนะแต่ไคลแม็กซ์ของเขาคือเต่าทะเลนะครับลูกเต่าทะเลที่เขาอนุบาลไว้ตอนนี้ก็ประมาณสัก5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้วนะที่จริงอัดไม่ได้ด้วยเพราะว่าหลังจาก4 ทุ่มเนี่ยเขาไม่ให้ใช้เสียงนะผมก็เลยต้องเดินมาไกลๆนะครับตอนนี้นั่งอยู่ในป่านะเพราะว่าเกรงใจเต็นท์ข้างๆเขาด้วยนะเขานอนเร็วแต่เราโตลุ่ง ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนกราบเมตตานะครับเพื่อนๆให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมโอมพิวๆจากช่อง BB Touring ด้วยนะสำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์โอ้เย่ Subscribe to my channel. อรุณสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วนะเมื่อคืนแม่งเย็นแบบว่าเย็นมากๆเลยแบบนึกว่าไม่ใช่หน้าร้อนแต่ที่จริงนี่แม่งหน้าร้อนแต่เมื่อคืนแม่งเย็นแบบเย็นนอนสบายโคตรฟินเลยเมื่อคืนเราก็ทำกับข้าวกินนะแล้วก็ชมวิวเล่นน้ำกันนะโอ้โหมีความสุขมากๆตื่นเช้ามาเราก็ลงมาล้างหน้าที่ลำธารนะที่เนี่ยมันจะมีปลาพวงตัวใหญ่ด้วยตัวแบบตัวเท่าแขนนะคือเมื่อวานเนี่ยผมซื้อขนมปังมาด้วยเดี๋ยวเราเอาขนมปังไปให้ปลากินกันไปโอเคนะครับเพื่อนๆนี่คือปลากั้งนะเป็นปลาตระกูลปลาช่อนนะแต่เขาจะตัวเล็กคีบเขาจะมีความสวยมากผมว่าสวยเป็นรองแค่ปลาช่อนข้าหลวงเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นสีฟ้าๆสีส้มๆเมื่อกี้ให้อาหารแล้วน้องว่ายมากัดมือนะผมก็เลยตักขึ้นมาเดี๋ยวเราเอาน้องไปปล่อยกันไปโอเคนะเพื่อนเมื่อกี้ก็เล่นน้ำมานะโหมีความสุขมากโอเคเดี๋ยวผมไปกินกาแฟก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่น้ำตกกันไปถึงปากจะแข็งว่าเลิกกันผมถามจริงผมจะไปไหนได้รอบนี้คงวันจริงคงไม่ง้อเลยปล่อยท้อปล่อยคนอื่นก็ล้อปล่อยเลยไม่กล้าจะบอกว่าง้อหน่อยจะทำไงได้มือเราก็ยังไม่พร้อมปล่อยไม่ชอบก็คือไม่ชอบไม่ใช่มาหาว่าพี่กวนก็รักกันมาตั้งนานแต่ดันไม่หวานเท่าที่ควรจะตั้งคำถามให้พี่ทวนว่าทุกครั้งมันทำร้ายสุดท้ายก็มีแต่จบที่ขีดเส้นใต้เป็นคำท้ายตอนที่เธอทิ้งมันอ้างว่าการไม่คล้ายลอยเหมือนโดนปืนจ่อหัวแล้วมือประสานไว้ที่ท้ายทอยมันหมดทางจะไปไม่รู้จะงอทำไมเพราะมันไม่ได้อะไรโอเคนะเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่น้ำตกโตนไพรกันนะเดินเข้าไปข้างในนะครับระยะทางประมาณ600 เมตรนะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันว่าข้างในมีอะไรบ้างถึงปากจะแข็งว่าเลิกกันผมถามจริงผมจะไปไหนได้รอบนี้คงวันจริงคงไม่ง้อเลยปล่อยท้อปล่อยคนอื่นก็ล้อปล่อยเลยไม่กล้าจะบอกว่าง้อหน่อยจะทำไงได้มือเราก็ยังไม่พร้อมปล่อยไม่ชอบก็คือไม่ชอบไม่ใช่มาหาว่าพี่กวนก็รักกันมาตั้งนานแต่ดันไม่หวานเท่าที่ควรจะตั้งคำถามให้พี่ทวนว่าทุกครั้งมันทำร้ายตอนนี้เราก็ใกล้ถึงน้ำตกแล้วนะได้ยินเสียงน้ำตกแล้วโอ้โหดังอยู่ไกลๆคือที่เนี่ยผมเคยเข้ามาแล้วนาทีหนึ่งตอน EP ที่แล้วนะครับก่อนกลับบ้านก็คือว่าอีเจ๊มันบ่นว่าอยากอาบน้ำหาน้ำตกเล่นน้ำกันดีกว่าก็เลยเห็นป้ายที่น้ำตกโตนไพรนะเข้ามาแบบไม่มีคนเลยจะมืดแล้วตอนนั้นที่เข้ามาแล้วพอเดินเข้ามาใช่ไหมเดินเข้ามาเรื่อยๆประมาณ600 เมตรนะเข้าไปที่น้ำตกพอเห็นน้ำตกโอ้โหหายเหนื่อยเลยคือมันสวยมากแล้วมันก็อลังการมากเลยนะน่าจะไม่ถึง100 เมตรละเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ FC ไปดูนะครับว่าน้ำตกโตนไพรสวยขนาดไหนเราไปลุยกันเลยไปกว่านี้ถ้าไม่มีผมในป้ายหน้านะเชื่อว่ามีศรัทธาถึงแม้ต้องขี่หลังเสือผิวสีถ้าไม่กลับมาผมจะไปจีบสาวเหนือเธอเคยรู้สึกเป็นใบทำไมความร้อนมันไม่ฟ้าเลยฉันรู้อะไรมันควรแต่ว่าทำไมเธอไม่แค่เลยคำตอบคือเธอจะไปแต่ใจฉันยังคงอยู่ตรงนี้โอเคนะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ถึงแล้วที่น้ำตกโตนไพรนะนี่โอ้
คือน้ำตกมันสูงมากนะสูงประมาณสักตึกประมาณผมคิดว่าประมาณสัก6 ชั้นได้นะโอเคบรรยากาศร่มเย็นมากๆนะครับเด็กๆครอบครัวกำลังเล่นน้ำอยู่เดี๋ยวผมอาจจะไปเล่นน้ำด้วยเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับมาเที่ยวอุทยานนะหนึ่งเลยราคามันไม่แพงเลยนะครับโอเคตอนนี้ขอเล่นน้ำนะครับดื่มด่ำกับบรรยากาศใช้ชีวิตให้เต็มที่นะตามสไตล์โอมพริ้วๆจากช่อง BB Touring ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยตอนนี้ขอไปเล่นน้ำก่อนบาย มีศรัทธาถึงแม้ต้องขี่หลังเสือผิวสีถ้าไม่กลับมาผมจะไปจีบสาวเหนือเธอเคยรู้สึกเป็นไหมทำไมความร้อนมันไม่ฟ้าเลยฉันรู้ไรมันควรแต่ว่าทำไมเธอไม่แค่เลยคำตอบคือเธอจะไปแต่ใจฉันยังคงอยู่ตรงนี้ยอมฉันได้ไหมคนดีความรักเหล่านี้มันไม่ฟ้าเลยถึงปากจะแข็งว่าเลิกกันผมถามจริงผมจะไปไหนได้รอบนี้คงวันจริงคงไม่ง้อเลยปล่อยให้ท้อปล่อยคนอื่นก็ล้อปล่อยเลยไม่กล้าจะบอกว่าง้อหน่อยจะทำไงได้มือเราก็ยังไม่พร้อมปล่อยไม่ชอบก็คือไม่ชอบไม่ใช่มาหาว่าพี่กวน โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราก็เล่นน้ำกันเสร็จแล้วเย้มีความสุขมากๆเลยนะเพื่อนๆผมอยากให้เพื่อนๆนะครับมีความสุขแบบผมนะเพื่อนๆตามมาได้นะครับที่นี่คือน้ำตกโตรไพนะครับเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่แคมป์กันนะครับไปโอเคนะเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราก็กลับมาถึงแคมป์แล้วนะเดี๋ยวเราเก็บข้าวของแล้วเราไปเที่ยวกันต่อนะครับที่กรมประมงนะโอเคตอนนี้ขอเก็บของก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน แต่มันมีผลต้องใกล้บ้าคงนั่งสบายกว่านี้ถ้าไม่มีผมในป้ายหน้านะเชื่อว่ามีศรัทธาถึงแม้ต้องขี่หลังเสือผิวสีถ้าไม่กลับมาผมจะไปจีบสาวเหนือเธอเคยรู้สึกบ้างไหมทำไมความร้อนมันไม่ฟ้าเลยฉันรู้ไรมันควรแต่ว่าทำไมเธอไม่แค่เลยคำตอบคือเธอจะไปแต่ใจฉันยังคงอยู่ตรงนี้ยอมฉันโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เก็บข้าวของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปที่กรมประมงนะครับซึ่งห่างจากน้ำตกนะครับประมาณ16 กิโลเมตรนะครับที่หลังรถอีเจนี้ก็คือขยะทั้งหมดนะครับเพื่อนๆที่เรานำเข้าไปในอุทยานเอาเข้าไปแล้วเราก็ต้องเอาออกมาทิ้งด้วยนะครับเพื่อนๆเพื่อรักษาธรรมชาติไว้ให้สวยงามอย่างนี้ตลอดไปผมฝากเพื่อนๆที่มาเที่ยวและมาแคมป์ช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้ตลอดไปด้วยนะครับขอบคุณครับ มันหมดทางจะไปไม่รู้จะงอทำไมเพราะมันไม่ได้อะไรอ่ะคิดถึงตอนไฮอย่างซีแต่มันมีผลต้องใกล้บ้าคงนั่งสบายกว่านี้ถ้าไม่มีผมในป้ายหน้านะเชื่อว่ามีศรัทธาถึงแม้ต้องขี่หลังเสือผิวสีถ้าไม่กลับมาผมจะไปจีบสาวเหนือโอเคนะเพื่อนๆตอนนี้เราออกมาจากอุทยานแห่งชาติแล้วนะตอนนี้เรามาอยู่กันที่ศูนย์อนุรักษ์สัตว์น้ำนะครับเราจะมาดูสัตว์น้ำกันนะและที่นี่มีไข่แหม่งอย่างหนึ่งที่ผมอยากเห็นมากๆซึ่งผมเกิดมาผมยังไม่เคยเห็นเลยก็คือเต่าทะเลโอเคเราไปดูกันเลยไปนี่นะครับเพื่อนๆเราเจอเต่าแล้วนี่เห็นไหมเห็นเปล่าโอ้เจอแล้วเกิดมาไม่เคยเห็นเลยนี่เพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ยเธอเนี่ยขี่หลังกันอยู่3 ตัวโอ้เธอดูเต่าตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลยมาดูเต่าเร็วว้าวโอ้นายตัวใหญ่มากแสงมันสะท้อนว้าวเต่ากินนี่ไงมันกินสาหร่ายอยู่เธอเขาให้สาหร่ายมันอันนั้นน่ะสาหร่ายของมันด้วยตัวใหญ่ยังวะมีเบลอเลยแต่ดูในกล้องไม่ใหญ่ตัวจริงใหญ่เบิ่มเลยการไม่คล้ายลอยเหมือนโดนปืนจ่อหัวแล้วมือประสานไว้ที่ท้ายทอยมันหมดทางจะไปไม่รู้จะงอทำไมเพราะมันไม่ได้อะไรอ่ะคิดถึงตอนไฮอย่างซีแต่มันมีผลต้องใกล้บ้าคงนั่งสบายกว่านี้ถ้าไม่มีผมในป้ายหน้านะเชื่อว่ามีศรัทธาถึงแม้ต้องขี่หลังเสือผิวสีถ้าไม่กลับมาผมจะไปจีบสาวเหนือเธอเคยรู้สึกบ้างไหมทำไมความร้อนมันไม่ฟ้าเลยฉันรู้ไรมันควรแต่ว่าทำไมเธอไม่แค่เลยคำตอบคือเธอจะไปแต่ใจฉันนี่ปลาการ์ตูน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 สวยนะอย่าให้หน้าตามันหลอกคุณนะที่จริงพวกนี้ดุมากนะครับพวกปลาการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างห่วงบ้านมันนะห่วงที่มันอย่าไปใกล้เลยเวลาดำน้ำอ่ะ
มันชอบออกมาไล่เหมือนปลาเนี่ยปลาบัวโอ้นั้นตัวดุเลยอ่ะกัดด้วยนั้นอ่ะเข้าไปใกล้ไม่ได้เลยปลาการ์ตูนมาแล้วโอ้โหนี่เห็นไหมเอากล้องไปเข้าไปหามันไล่เลยนะมันไม่ใช่มาขออาหารนี่มันมาไล่นะนี่ดูเต็มเลยโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ออกมาจากกรมประมงแล้วนะตรงเนี้ยมันจะเป็นหาดท้ายเหมืองมันจะมีของขายด้วยเดี๋ยวเราไปหาน้ำกินข้าวแล้วเราออกไปปิดคลิปที่หน้าหาดกันนะไป ถึงปากจะแข็งว่าเลิกกันผมถามจริงผมจะไปไหนได้รอบนี้คงวันจริงคงไม่ง้อเลยปล่อยท้อปล่อยคนอื่นกันล้อปล่อยเลยไม่กล้าจะบอกว่าง้อหน่อยจะทำไงได้มือเราก็ยังไม่พร้อมปล่อยไม่ชอบก็คือ โอเคนะเพื่อนๆเมื่อกี้นี้เราไปกรมประมงมานะไปดูเต่าทะเลมานะครับที่กรมประมงเนี่ยจะมีพันธุ์สัตว์น้ำเยอะแยะเลยมีดอกไม้ทะเลมีเต่ามีปลาการ์ตูนเต็มไปหมดเลยนะเพื่อนๆไปดูได้แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยตอนนี้นะครับผมมานั่งที่หาดท้ายเหมืองนะมันจะเป็นหาดแบบว่ายาวมากยาวไม่รู้ยาวไปถึงไหนอ่ะแต่ผมไม่กล้าขับรถไปกลัวมันยาวเกินก็เลยมาตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้ตรงนี้นะแล้วซื้อของมากินตรงข้างหลังเนี่ยครับมันจะมีของขายด้วยผมมีบางอย่างอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับอย่าเสียเวลากับสิ่งที่จากไปจงใส่ใจกับสิ่งที่เหลืออยู่ชีวิตที่ผ่านมานั้นอ่ะคือครูชีวิตที่เหลืออยู่คือโอกาสฝากไว้เพื่อนๆได้คิดนะครับชีวิตเรานะใช้ซะสำหรับ EP ที่ 9 นี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมโอมพิวๆจากช่อง BB Touring ด้วยนะสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ถึงปากจะแข็งว่าเลิกกันผมถาม Subscribe to my channel รอบนี้คงวันจริงคงไม่ง้อเลยปล่อยท้อปล่อยคนอื่นกันล้อปล่อยเลยไม่กล้าจะบอกว่าง้อหน่อยจะทำไงได้มือเราก็ยังไม่พร้อมปล่อยไม่ชอบก็คือไม่ชอบไม่ใช่มาหาว่าพี่กวน